Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination, and there's one thing that I need from you. Can you come through?สวัสดีค่ะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 24/7 with Pin ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเชื่อว่าคนที่คลิกเข้ามาก็เห็นชื่อใต้คลิปแล้วแหละก็วันนี้พินก็ตั้งใจอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะให้กับน้องๆม.ปลายเพราะว่าในฐานะที่พินเองก็เพิ่งจบม.6 ไปได้ไม่นานและก็มีประสบการณ์3ปีนี้เหมือนกันก็เชื่อว่าหลายๆมุมมองที่จะมาแชร์ในวันนี้อาจจะขัดกับกระแสสังคมไปบ้างเนาะเพราะว่ายอมรับเลยว่าสิ่งที่ตัวเองเคยคิดและตอนนี้ก็ยังคิดอยู่เนี่ยมันก็ขัดกับกระแสของคนส่วนใหญ่หลายๆอย่างเลยแล้วก็ในช่วงนั้นก็โดนแอนตี้ค่อนข้างมากทั้งจากเพื่อนหรือว่าจากผู้ใหญ่บางคนเนาะที่รู้สึกว่ามุมมองของเราอ่ะมันไม่ถูกต้องแต่พอเวลาผ่านมาแล้วเรานึกย้อนเวลากลับไปอ่ะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดอ่ะมันถูกต้องแล้วนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถทำให้โกหลายๆอย่างที่เราตั้งไว้เป็นจริงได้ไม่ว่าจะเป็นการทำข้อสอบได้ตามคะแนนที่เราตั้งเป้าไว้หรือการที่เราสามารถเข้าอักษรจุฬาซึ่งเป็นคณะที่แบบพินใฝ่ฝันที่จะเรียนมาตั้งแต่ต้นเนี่ยได้พินก็รู้สึกว่าmindset ตรงเนี้ยมุมมองตรงเนี้ยก็อยากจะมาแชร์ต่อให้กับน้องๆเผื่อว่าใครก็ตามที่มีความคิดเหมือนกับพินอะพินก็จะได้เป็นคนหนึ่งเนาะที่พิสูจน์ให้น้องได้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดอะถูกต้องแล้วก็ควรจะคิดต่อไปหรือสำหรับใครที่มีมุมมองที่ต่างจากพินเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองกันละกันค่ะก็ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกับข้อแรกกันเลยค่ะก็เปิดมาด้วยคำถามแรกนะคะว่าเพื่อนสำคัญไหมเชื่อว่าหลายคนที่ได้ยินคำถามนี้เนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาเลยว่าเพื่อนก็ต้องสำคัญสิเพราะว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเนาะแน่นอนว่าการมีเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วแต่ไม่ใช่เพื่อนทุกคนที่เราควรคบค่ะเพราะว่าเพื่อนเองก็มีอยู่หลายประเภทเนาะ อันนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันจะมีทั้งเพื่อนที่สามารถดึงเราขึ้นในขณะเดียวกันก็มีเพื่อนที่สามารถดึงเราลงได้เหมือนกันอย่างที่เราทุกคนทราบดีค่ะว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนแบบไหนมันก็จะเป็นที่เราจะต้องดึงตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนแบบนั้นอย่างคำพูดหนึ่งเนี่ยของจิมโรซึ่งเป็น motivation speaker ชาวอเมริกันเนี่ยเขาเคยกล่าวไว้ว่าYou are the average of the 5 people you spend the most time with หมายความว่าคุณคือค่าเฉลี่ยของคน5คนที่คุณเนี่ยใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดเนี่ยเป็นการสื่อให้เราเข้าใจว่าคนรอบข้างเนี่ยมีอิทธิพลต่อเราทั้งในด้านของความเชื่อความรู้สึกไปจนถึงพฤติกรรมค่ะสำหรับพินอาจจะมองว่ามันไม่ได้จำกัดแค่5คนนะคือมันคือกี่คนก็ได้แหละที่เราใช้เวลาอยู่กับเขาคนนั้นเยอะๆเราอาจจะมีการซึมซับด้านที่ดีของเขาหรืออาจจะเป็นด้านที่ไม่ดีก็ได้อันนี้ก็ว่ากันไปค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราอยากจะประสบความสำเร็จหรืออยากจะเป็นคนที่เก่งเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องหาเพื่อนที่มี passion มี goal เหมือนกับเราค่ะเขาจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนหัวกะทิหรือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเขาก็จะต้องมีความรู้สึกที่อยากจะพัฒนาตัวเองเหมือนกับเราสิ่งที่สำคัญคือเขาต้องเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับ personal growth ก็คือการเติบโตของตัวเองการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องค่ะเพราะว่าเพื่อนแบบนี้แหละที่จะพาเราไปได้ไกลได้แต่แน่นอนว่านี่ก็เป็นแค่ปัจจัยเดียวเนาะในการดูว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยเหมาะกับเราหรือเปล่าเพราะถึงแม้ว่าจะโกเหมือนกันเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเขาสามารถซัพพอร์ตเราในด้านของจิตใจได้ไหมไม่ใช่ว่าเราอยู่กับเขาทุกครั้งแล้วก็รู้สึกว่าเรา energy ของเราถูก drain ไปแล้วก็จะรู้สึกนอยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่เนาะมันก็ต้องมีความ positive ให้กันละกันค่ะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรารู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ทำให้เรารู้สึกอายทุกครั้งเวลาที่เราพยายามอยากจะทำอะไรดีๆเพื่ออนาคตของตัวเองอย่างเช่นอาจจะเป็นการอ่านหนังสือหรือว่าตั้งใจเรียนหนังสือหรืออาจจะยกมือตอบคำถามคุณครูอาสาทำกิจกรรมอะไรก็ตามเราจะรู้สึกว่ามันมี reaction อะไรบางอย่างจากเพื่อนที่ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันกลายเป็นเรื่องที่เหมือนจะน่าอายหรือว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องแบบดูเป็นเรื่องตลกหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนหลายๆคนอาจจะมีการหัวเราะหรืออาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่เหมือนเป็นการล้อเลียนค่ะอันนี้ก็อาจจะอธิบายยากเนาะมันคือพฤติกรรมแบบไหนแต่คิดว่า vibe ตรงนั้นอะคือทุกคนมันสามารถรู้สึกกันได้เองเนี่ยก็คือเป็นสัญญาณที่บอกน้องๆแล้วว่าเราอาจจะกำลังอยู่ในเพื่อนผิดกลุ่มหรือเปล่าและยิ่งเราอยู่นานเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะยากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ
จริงๆส่วนตัวจากที่ก็เคยเป็นเด็กม.ปลายคนหนึ่งเนาะก็เห็นประสบการณ์เห็นเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมากๆนะคือเอาตามตรงพินรู้สึกว่าเพื่อนแบบที่พินบอกมันมีอยู่เยอะในสังคมแล้วก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อคนรอบข้างด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สำคัญที่เราจะเข้าใจในเรื่องนี้ว่าเพื่อนบางคนเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปฟังเขาเพราะว่ามันเป็นการที่ทำให้เราตัดโอกาสตัวเองในการพัฒนาตัวเองค่ะอย่างเหตุการณ์หนึ่งที่พินอยากจะมาแชร์เนาะแล้วมันก็ติดใจพินมาจนถึงวันเนี้ยก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่พินก็รู้จักเพื่อนคนหนึ่งเนาะแล้วพินเห็นถึงความตั้งใจของเขามาตลอดเลยว่าเขามีความพยายามอยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็อยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษค่ะแต่ด้วยความที่พื้นฐานภาษาอังกฤษของเขามันไม่ได้แน่นมากเวลาที่เขาพูดเนี่ยบางทีก็มีพูดผิดซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะเอาจริงเพราะว่าใครอยากจะเริ่มเรียนอะไรมันก็ต้องเริ่มจากศูนย์กันทั้งนั้นมันต้องมีวันแรกค่ะแล้วมันก็ต้องพัฒนาต่อเนื่องกันมาแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยเวลาที่เขาพูดผิดทุกๆคนไม่ทุกๆคนหรอกแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็จะหัวเราะหรือว่าใช้คำพูดว่าเฮ้ยอย่าไปพูดเลยพูดไปก็อายคนอื่นเขาผิดเปล่าๆซึ่งมันเป็นคำพูดที่แย่มากๆแล้วมันคือเป็นการทำลายความมั่นใจของคนอื่นและพินรู้สึกได้ว่าเขารู้สึกไปตามอย่างที่เพื่อนเหล่านั้นต้องการจริงๆคือเขารู้สึกแย่แล้วก็เขาก็หยุดในการที่จะพัฒนาตัวเองไปจากตอนแรกที่พยายามจะพูดภาษาอังกฤษหลังๆก็เริ่มไม่พูดแล้วก็เลยหยุดอยู่แค่ตรงนั้นก็ไม่ได้พัฒนาต่อซึ่งวันนั้นพินก็ไม่ได้พูดอะไรกับเขาเนาะแต่ว่าถ้าเขามาดูคลิปนี้เนี่ยพินก็อยากจะบอกว่าพินเห็นถึงความตั้งใจหรือสิ่งที่พยายามจะทำมันถูกต้องแล้วเพียงแต่ว่าต้องทำต่อค่ะหรืออาจจะไม่ใช่แค่เขาคนเดียวใครก็ตามที่ดูคลิปนี้เนี่ยแล้วประสบเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยก็อยากจะบอกว่าถ้าเราเนี่ยรู้ตัวว่าเรากำลังอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ท็อกซิกเนี่ยเราต้องต่อสู้กับเสียงเหล่านั้นให้ได้ก็คือปิดกั้นไปให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเสียงเหล่านี้เป็นเสียงที่มันจะบั่นทอนตัวเราแล้วก็ทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ยากค่ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยพินก็รู้สึกว่าการเลือกเพื่อนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าจะให้คำแนะนำต่อน้องๆม.ปลายเนาะที่จะต้องโฟกัสกับอนาคตของตัวเองก็คือเลือกเพื่อนเนี่ยต้องเลือกให้ดีค่ะถ้าเลือกไม่ดีเนี่ยไม่มีเพื่อนเลยจะดีกว่าเนาะเพราะพินรู้สึกว่าเพื่อนเหล่านี้เนี่ยเขาจริงๆลึกๆเขาไม่ได้รู้สึกหรอกว่าสิ่งที่เราทำเพื่อพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่น่าอายหรือเป็นสิ่งที่จะต้องล้อหรืออะไรแต่เพราะตัวเขาเองอาจจะไม่กล้าพอที่จะทำเหมือนเราหรือบางทีอาจจะไม่ขยันพอที่จะทำเหมือนเราเขาก็เลยใช้วิธีในการชักจูงคนอื่นให้เป็นเหมือนเขาเพื่อที่จะให้ตัวเขาเองสบายใจซึ่งแน่นอนค่ะมันคือเป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่ถูกต้องเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ไม่ใช่ต้องไปถกเถียงหรือว่าต้องไปอธิบายเขาฟังเพราะว่าเขาเนี่ยต้องเป็นคนที่เข้าใจกับมันด้วยตัวเองค่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือดูเพื่อนที่ออกถ้าเพื่อนเป็นแบบที่พินบอกเนี่ยก็พยายามเอาตัวเองออกห่างจากคนคนนั้นเนี่ยให้มากที่สุดค่ะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่จะเสี่ยงก็คือเราเองที่2นะคะก็เป็นคำถามที่ว่ากีฬาสีต้องทุ่มเทไหมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังคำถามนี้จะของขึ้นไปแล้วหรือเปล่าว่าเฮ้ยจะถามทำไมกีฬาสีเราก็ต้องทุ่มเทสิมันเป็นงานของปีเราใช่ไหมเป็นหน้าตาของปีเราแล้วก็ได้อยากไป ก็อยากจะให้คนฟังเนี่ยต้องสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ใจเย็นก่อนก็คือพินรู้ค่ะว่าการจัดงานกีฬาสีมันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่ามันเป็นการสร้างสีสันให้กับทุกคนในโรงเรียนแล้วก็ยังฝึกความสามัคคีการทำงานอย่างมีทีมเวิร์กแล้วก็อะไรอีกมากมายแต่สิ่งที่พินสังเกตเห็นก็คือพินรู้สึกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยคนเริ่มไม่เข้าใจจุดประสงค์ของการจัดงานอย่างแท้จริงค่ะอันนี้พินอยากจะพูดกับน้องๆม.6 โดยตรงเลยเพราะเชื่อว่าน้องๆม.6 เป็นปีที่จะต้องจัดกีฬาสีใช่ไหมคะแล้วก็เป็นปีที่ชุลมุนวุ่นวายมากเพราะว่าไหนจะต้องเตรียม TGAT A-Level บางคนต้องเตรียมกิจกรรมใส่พอร์ตแล้วก็ยังจะต้องมาเตรียมกีฬาสีอีกคือเราต้องเข้าใจนะว่าทำไมปีที่วุ่นวายขนาดนี้เขายังให้เราจัดงานกีฬาสีถ้าเรามองในด้านที่ดีนะเขาอาจจะอยากให้เราฝึกในการทำงานแบบจริงจังหรือเปล่าเพราะว่าการทำงานเนี่ยเราต้องทำงานเป็นทีมถูกไหมคะแล้วก็ฝึกการวางแผนเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเวลาที่เราเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องฝึกการวางแผนอะไรอีกมากมายเลยเนี่ยเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำงานแบบจริงๆจังๆกับเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าจุดประสงค์ในการจัดงานเนี่ยคือเราจะต้องฝึกวางแผนเนาะสกิลในการวางแผนว่าเราจะทำยังไงให้เราประหยัดในเรื่องของเวลาก็คือเรามีเวลาในการไปอ่านหนัง
งสือสอบแต่ว่าก็ยังมีเวลาที่จะทำงานออกมาให้มีประสิทธิภาพแล้วก็เราจะทำไงให้ประหยัดเงินเพราะเชื่อว่าน้องๆหลายคนก็ยังไม่ได้มีตังค์เป็นของตัวเองเนาะก็ยังต้องใช้เงินผู้ปกครองอยู่เราจะทำไงให้ใช้เงินน้อยที่สุดแต่งานมันออกมาได้ดีถ้าน้องๆสามารถใช้ทรัพยากรบุคคลทรัพยากรเวลาและเงินเนี่ยได้น้อยแต่งานออกมาเนี่ยมันดีเท่ากับกลุ่มอื่นๆหรืออาจจะดีกว่าสีอื่นๆก็ได้อันนี้คือน้องๆสำเร็จแล้วอย่าไปยึดว่าฉันเหนื่อยที่สุดฉันใช้เวลากับมันนานที่สุดอันนี้มันไม่ใช่พอยค่ะสิ่งหนึ่งที่พินอยากจะมาแชร์มากๆและพินเชื่อว่าไม่ได้เกิดขึ้นแค่โรงเรียนพินโรงเรียนเดียวเนาะแต่ว่ามันเกิดขึ้นหลายๆที่แหละเท่าที่พินไปคุยกับคนอื่นมาก็คือในช่วงม.6 สิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือการเรียกเก็บรายเงินอันนี้ต้องอธิบายให้เคลียร์ก่อนว่าพินเข้าใจมากๆว่าการที่เราจะทำงานอะไรก็ตามการจ่ายเงินการเรียกเก็บเงินมันเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องมีการใช้บ้างแต่ก็ต้องดูค่ะว่าใช้ไปกับอะไรเนาะเพราะว่าพอพินได้มารู้ทีหลังว่าเงินตรงนี้ต้องไปใช้กับอะไรก็แอบตกใจนิดนึงคือในช่วงม.6 เนี่ยเพื่อนเขาจะเรียกเก็บวันละ10-20 บาทแล้วก็จ่ายไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนานๆเข้ามันก็เป็นเงินก้อนเพื่อที่จะเอาไปทุ่มกับกีฬาสีแต่พอใกล้ๆจะเริ่มงานเนี่ยเขาก็บอกว่าเงินตรงนี้มันไม่พอแล้วนะทุกคนต้องลงเงินเพิ่มขึ้นพินก็เลยเป็นคนปากถามว่าแล้วเงินตรงนี้เอาไปใช้ทำกับอะไรบ้างซึ่งเขาก็เลย list มาว่าต้องใช้กับอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องมีการไปเรียนลีดนะคะเป็นราคาประมาณ 30,000 บาทอันนี้ไม่รู้ว่าคนฟังจะรู้สึกมันเยอะหรือเปล่าแต่สำหรับพินว่ามันเยอะมากๆคือ 30,000 มันก็เป็นค่าเทอมแล้วพินก็รู้สึกว่าตรงนี้มันก็เยอะไปต้องมีค่าชุดค่าอุปกรณ์มันก็รู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปโดยเฉพาะสำหรับนักเรียนม.ปลายค่ะที่ก็ยังหาเงินกันเองไม่ได้หลายคนก็ต้องใช้เงินผู้ปกครองอยู่พินก็เลยแนะนำไปว่าทำไมเราไม่ลองลดในส่วนนี้ลงเพราะว่าจะได้ลดภาระให้กับทางบ้านแล้วก็ให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยโดยแทนที่เราจะไปเรียนลีดเนี่ยคนที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็มีพื้นฐานการเต้นที่ดีอยู่แล้วทำไมไม่ลองไปดูคลิปเก่าๆของรุ่นพี่ที่อัดไว้แล้วก็เพื่อที่จะเป็นอินสปิเรชันในการสร้างโคเรียกราฟีหรือว่าอาจจะไปดูตาม YouTube ก็ได้มันก็มีท่าเต้นมากมายอะค่ะแต่ว่าสิ่งที่เรากลับมามันก็ไม่เป็นการตอบรับที่ดีเท่าไหร่นะคะก็คือมันก็มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ก็ต่อต้านไปเลยอะมันก็เหมือนเป็นฟีลว่าพินเป็นคนสร้างปัญหาให้ในห้องในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเงียบไปเลยพินไม่แน่ใจว่าคนเหล่านั้นเขาเห็นด้วยกับพินหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็ไม่เลือกที่จะพูดอะไรพอพินเห็นท่าทีแบบนั้นพินก็ไม่ได้ต่อความตอบรู้สึกว่าเราคนเดียวมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยเป็นเงินที่ทุกคนจะต้องจ่ายมันก็ต้องร่วมกันถูกไหมคะก็หลังจากที่มีการถกเถียงกับเพื่อนเล็กน้อยนะคะคุณครูก็เรียกพินไปคุยเป็นการส่วนตัวเนาะแล้วก็คุยกันว่ามันมีปัญหาตรงไหนอันเนี้ยก็เดานะคะว่าน่าจะมีเพื่อนสักคนในกลุ่มนั่นแหละที่เขาจะแคปไลน์ที่คุยกันไปให้ครูดูอันเนี้ยพินก็กลัวว่าครูเขาจะเข้าใจผิดว่าพินแบบมีปัญหาอยากให้เกิดปัญหาในห้องหรือเปล่าพินก็เลยอธิบายว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นและมุมมองของพินคืออะไรซึ่งพอครูเขาฟังแล้วก็ได้ยินว่าค่าลีดมัน 30,000 นะครูเขาก็ดูตกใจเหมือนกันคืออันนี้พินเดานะดูจากลักษณะอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณครูค่ะคือพินเข้าใจว่าครูเขาก็เป็นคนกลางแล้วครูเขาก็น่ารักมากๆคือไม่อยากให้เกิดปัญหาภายในห้องค่ะแต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเขาบอกว่าสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นในทุกๆรุ่นอยู่แล้วแล้วก็บางทีเราก็เหมือนประมาณว่าก็ต้องตามน้ำค่ะเพื่อที่จะเข้ากับสังคมได้อันนี้พินก็เข้าใจความหมายมันก็เป็นความเป็นจริงของชีวิตนี่แหละพินก็พอฟังนี้ก็โอเคก็ถือว่าจบไปพินก็ไม่ได้จะมีเรื่องหรือจะสร้างปัญหาหรืออะไรหรอกพินแค่รู้สึกว่าตัวเองอย่างน้อยก็ได้พูดออกไปแล้ววันนี้ก็เลยตัดสินใจอยากจะมาแชร์ในคลิปนี้ค่ะเพราะว่าถ้าน้องๆคนไหนก็ตามที่เข้ามาดูในคลิปนี้พินอยากจะบอกว่าสิ่งที่น้องๆคิดมันถูกแล้วนะมันอาจจะสวนกระแสสังคมแต่มันไม่ใช่ว่าทำมาทุกรุ่นแล้วมันต้องเป็นสิ่งที่ถูกไหมคะคือมันไม่ควรที่จะมีวัฒนธรรมที่ต้องมีการใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยอยู่แล้วตอนนี้กีฬาสีคำว่ากีฬามันแทบจะไม่ได้อยู่ในสมการแล้วทุกคนเขาพยายามเน้นในเรื่องของชุดเน้นของดรัมเมเยอร์เน้นลีดพินเข้าใจว่าทุกคนใครๆก็อยากให้งานออกมาดีแต่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องจ่ายเงินแพงเพื่อที่จะให้มันออกมาสวยมันออกมาดีค่ะอันเนี้ยรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกก็พูดมาซะยาวเลยก็จะกลับมาที่ประเด็นสุดท้ายว่าแล้วสรุปที่พูดมาเนี่ยคือเราต้องทุ่มเทหรือไม่ทุ่มเทล่ะอันนี้คนฟังอาจจะยังงงอยู่คนพูดก็เริ่มจะงงละก็อยากจะบอกว่า
จะทุ่มเทมากหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวน้องเลยคือพี่ไม่สามารถบอกได้ว่าน้องต้องทุ่มเทหรือน้องจะต้องไม่ทุ่มเทเนาะคือเราต้องรู้ตัวเองว่าเราสามารถทุ่มเทได้มากเท่าไหร่แต่อย่าลืมว่ากีฬาสีเนี่ยถึงมันจะเป็นงานสุดท้ายที่เราจัดให้โรงเรียนแต่มันไม่ใช่งานสุดท้ายของตัวเราเนาะเรายังต้องมีหน้าที่ในการอ่านหนังสือสอบเข้ามหาลัยและทำอะไรอีกมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามแบ่งเวลาให้ถูกต้องค่ะข้อที่3นะคะก็ simple มากๆเลยก็คือการ say yes นั่นเองอะไรก็ตามที่น้องๆรู้สึกว่ามันคือโอกาสมันคืออะไรที่จะสามารถทำให้เราพัฒนา skills ในด้านไหนก็ตามเนี่ยก็อยากให้ say yes ไว้ก่อนนะโดยเฉพาะถ้าเรายังไม่รู้ว่า passion ของเราคืออะไรกันแน่เราถนัดหรือไม่ถนัดอะไรเนี่ยการที่เราลองอะไรใหม่ๆมันก็เป็นการที่ทำให้เรา discover ตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะอย่างประสบการณ์หนึ่งที่พิมดีใจมากๆที่ในตอนนั้นพิม say yes ก็คือมันมีคุณครูอยู่ท่านหนึ่งค่ะที่เขาชวนให้พินไปเป็นพิธีกรในช่วงม .4 ซึ่งเอาจริงๆป้าตอนนั้นพินไม่มั่นใจกับการเป็นพิธีกรของตัวเองเลยเพราะว่า1ก็คือเขียนสคริปต์ไม่เป็นเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าเวลาเราจะต้องพูดเราจะพูดยังไงเพราะว่าไม่เคยเป็นพิธีกรมาก่อนอย่างที่2แล้วก็ไม่ได้มั่นใจกับภาษาอังกฤษของเรา 100% นะเพราะว่าในช่วงม .4 พินก็พูดภาษาอังกฤษในคิดว่าปานกลางนะคะคือมันสื่อสารได้แต่ว่าถ้าให้พูดแบบไม่มีสคริปต์เลยมันก็ไม่ค่อยคล่องเหมือนกันอย่างที่3ก็คือพินเป็นคนแบบเอนเตอร์เทนคนอื่นไม่เก่งคือแบบเวลาพูดมันก็จะเข้าโหมดจริงจังไปเลยก็รู้สึกว่าถ้ามันไปเจองานที่ต้องเอนเตอร์เทนคนละเราจะทำได้ไหมคือสิ่งเหล่านี้มันก็ผุดขึ้นมาในหัวเยอะว่าเราจะทำได้ดีหรือเปล่าแต่ในวันนั้นเนี่ยพินก็ตัดสินใจที่จะ say yes ไปก่อนนะคะเพราะว่าพินรู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะแล้วก็หลังจากที่ say yes ไปก็ไม่ผิดหวังเลยเพราะว่าถึงแม้จะมีการทำพลาดไปบ้างแต่มันเป็นประสบการณ์ที่พินได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆแล้วก็ได้ค้นพบตัวเองได้ว่าเราเป็นคนที่ชอบสื่อสารชอบ connect กับคนอื่นแล้วพินรู้สึกว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยมันสามารถที่จะต่อยอดไปในอนาคตได้อีกด้วยค่ะอย่างการเป็นพิธีกรเนี่ยสิ่งที่ได้ฝึกฝนมากๆคือการ manage กับสถานการณ์ที่หลากหลายค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถึงมันจะมีสคริปต์มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เราจะต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบ้างเนาะแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่พินรู้สึกว่าพินได้เรียนรู้ก็คือการฝึกการทำงานกับคนที่หลากหลายค่ะคือการที่เราเป็นพิธีกรส่วนใหญ่มันจะมีพิธีกรคู่ใช่ไหมคะแต่ส่วนใหญ่พิธีกรคู่ที่พินเจอมันก็จะซ้ำหน้ากันแหละมันก็จะมีอยู่ไม่กี่คนที่ได้คู่กันมันก็จะมี2คนที่พินเจอบ่อยๆค่ะคนแรกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เงียบๆขรึมๆนิดนึงเขาก็จะพูดตามสคริปต์ของตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรกับคนที่2เนี่ยพินมองว่าเขาเป็นคนที่เก่งในด้านของการพูดมากๆนะคือส่วนใหญ่เวลาคู่กับเขาเนี่ยพินจะเป็นพิธีกรภาษาอังกฤษและเขาจะเป็นภาษาไทยซึ่งในตอนนั้นเขาสามารถที่จะพูดแบบไม่หยุดพักเลยโดยที่ไม่ดูสคริปต์ซึ่งพินก็ค่อนข้างนับถือในความเก่งตรงนี้เขานะเพราะว่าตอนนั้นพินเองก็ไม่สามารถทำได้เหมือนกันพินก็ทุกอย่างต้องอยู่ในสคริปต์หมดคือพอไม่มีสคริปต์พินก็งงเหมือนกันไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ด้วยความที่เขาพูดเก่งเนี่ยเวลาที่มันไปเจองานที่ไม่มีสคริปต์พินก็จะรู้สึกเครียดมากเพราะเขาจะเป็นสไตล์การพูดที่ว่าถ้าเขาพูดไปปุ๊บเขาจะไม่ได้โฟกัสกับพิธีกรคู่เท่าไหร่เขาอาจจะไม่ได้เว้นช่องไฟให้เราได้พูดค่ะเขาจะพูดไปเรื่อยๆของเขาเลยโดยไม่หยุดพักซึ่งตัวเราเองก็กลัวว่าถ้าเราเงียบหายไปงานมันจะออกมาดีหรือเปล่ามันก็เลยทำให้รู้สึกเครียดในตอนที่ทำงานค่ะแต่ว่าพอเรามานั่งคิดดูแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราได้ลองทำงานกับคนที่มีลักษณะการพูดที่หลากหลายอย่างคนนี้เนี่ยเขาก็มีลักษณะการพูดของเขาใช่ไหมซึ่งพี่รู้สึกว่าในอนาคตถ้าเราไปเจอแบบเนี้ยเราก็จะได้รู้ว่าเราควรจะทำยังไงเพราะว่าเอาตรงๆถ้างานมันออกมาคนนึงพูดอีกคนนึงเงียบหายไปเลยมันก็ไม่ใช่เป็นภาพที่สวยค่ะแล้วก็ต้องทำยังไงว่าเราเปลี่ยนแปลงสไตล์การพูดคนอื่นไม่ได้เราจะทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยก็ไม่ดับแล้วก็ต้องพยายามที่จะ boost energy ของเราขึ้นมาซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละพินรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พินได้เรียนรู้จากการเป็นพิธีกรในช่วงม.ปลายค่ะและเชื่อว่าพอเข้ามาในมหาลัยเนี่ยก็สามารถเอาสิ่งนี้มาใช้ต่อได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้แนะนำน้องๆม.ปลายเนาะก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะมีโอกาสอะไรที่หยิบยื่นเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันดีต่อตัวเองเนี่ยก็อยากให้คว้าไว้ค่ะเพราะว่าบางโอกาสมันไม่ได้มี second chance ให้เราเนาะก็ไม่แน่ว่าการที่เราไป say yes กับอะไรบางอย่างอาจจะทำให้เราค้นพบตัวเองหรือได้เรียนรู้อะไรที่ดีมากๆเลยก็ได้
ก็มาที่ข้อที่4นะคะข้อที่แล้วบอกว่าให้ say yes ข้อนี้ก็สอนให้ say no ด้วย เราต้องมีความ contrast กับตัวเองก็คือการ say yes เนี่ยเรา say yes กับโอกาสถูกไหมซึ่งพินมองว่าการ say yes ง่ายกว่า say no มากเลยนะเพราะว่าเราก็เป็นการขวายคว้าโอกาสให้กับตัวเองมันไม่ได้ affect คนอื่นเลยเราแค่ต้องต่อสู้กับความกลัวของเราแค่นั้นแต่การ say no เนี่ยโดยเฉพาะคนคิดเยอะเนี่ยอย่างพินก็เป็นคนคิดเยอะเราก็จะกลัวว่าถ้าเราปฏิเสธคนอื่นไปอ่ะแล้วเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะมี impression ที่ไม่ดีเกี่ยวกับเราหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องพยายามที่จะรู้จักวิธีจัดการกับความรู้สึกนี้ค่ะเพราะว่าเราจะไปตอบ yes กับทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะอย่างบางเรื่องถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่ได้ประโยชน์เลยคำว่าไม่ได้ประโยชน์ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับเงินนะคะแต่มันเกี่ยวกับว่าเราไม่ได้พัฒนาตัวเองในด้านไหนเลยแต่เราทำเพื่อคนอื่นอันนี้เราก็ต้องดูว่าคนที่เราจะทำให้เนี่ยเขาคือใครถ้าเราเลือกช่วยคนถูกเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนคนนั้นได้เนาะคือการช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเลือกช่วยคนผิดเนี่ยเขาก็จะยิ่งไม่เกรงใจแล้วก็มาขอให้เราช่วยอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูค่ะถ้ารู้สึกว่าอันนี้ไม่ควรจะช่วยนะแล้วก็อาจจะปฏิเสธแบบสุภาพไปได้ค่ะอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของโอกาสก็ได้ถามว่าโอกาสเนี่ยเข้ามาก็ควรขวายคว้าไว้แหละแต่ถ้าบางเรื่องเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราจริงๆอ่ะบางทีเราก็ปฏิเสธได้เพื่อที่จะเอาเวลาตรงนี้ไปทำสิ่งที่สำคัญสิ่งที่มีประโยชน์กับเรามากกว่าอย่างสมมติตัวพินเนี่ยพินเป็นคนชอบในเรื่องของภาษาชอบในเรื่องของการสื่อสารถ้าเป็นกิจกรรมราวๆนี้เนี่ยพินก็ส่วนใหญ่ก็ตอบ yes ไปหมดแหละแต่ถ้าเกิดเป็นอะไรที่มันไม่ใช่สำหรับพินเลยแบบศิลปะนี่พินไม่ถนัดเลยหรือว่ากีฬาอะไรเงี้ยพินก็อาจจะเซโนไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกในการเซโนบ้างอันนี้เทคนิคหนึ่งที่พินใช้แล้วพินรู้สึกว่าช่วยมากๆเลยก็คือบางทีเราอยากไปคิดแทนคนอื่นมากเกินไปบางครั้งเรากลัวว่าคนที่เราปฏิเสธเขาจะรู้สึกไม่พอใจหรือว่าเขาจะรู้สึกไม่ดีกับเราแต่ว่าเราต้องโฟกัสกับตัวเองให้มากขึ้นค่ะบางทีการที่เราเซโนเขาอาจจะลืมไปเลยก็ได้แบบแค่ไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันเขาก็จะลืมไปแล้วก็หาคนอื่นมาแทนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปสนใจกับความคิดของคนอื่นมากจนเกินไปค่ะFinally แล้วก็มาที่ข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะก็พินเขียนไว้ว่ามหาลัยไม่ใช่จุดสุดท้ายของชีวิตเนาะคือพินอยากจะบอกน้องๆม.ปลายทุกคนอะว่าพินเข้าใจความรู้สึกมากๆว่ามันก็จะต้องมีความเครียดและความกดดันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าใครๆก็อยากเข้ามหาลัยตามที่ตัวเองหวังเพราะว่าก็ไม่อยากให้ที่บ้านหรือว่าตัวเราผิดหวังแต่อยากจะบอกว่ามหาลัยมันไม่ใช่โกลสุดท้ายของชีวิตเรานะคะเพราะว่ามันก็มีหลายๆคนเหมือนกันที่ประสบความสำเร็จและเขาก็ไม่ได้เรียนจบมหาลัยด้วยซ้ำอย่างหนึ่งในนั้นเนี่ยคือ Steve Jobs เจ้าของ Apple ค่ะก็จริงๆถ้าเราไปดูประวัติเขาเราก็จะรู้ว่าเขาเรียนไม่จบมหาลัยนะคะก็คือเรียนไปแค่6เดือนแล้วก็ drop ไปเลยและตัดสินใจที่จะมาต่อยอดความฝันของตัวเองในการเป็นนักธุรกิจเนาะและสุดท้ายเขาก็ทำสำเร็จค่ะพิมเชื่อว่าณวินาทีนั้นณจุดๆนั้นหลายๆคนจะต้องมองเขาเป็นคนที่น่าจะล้มเหลวคนหนึ่งแน่นอนเพราะว่าเขา drop เรียนเขาไม่ได้เรียนต่อเหมือนคนอื่นแต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการเรียนมหาลัยมันก็ไม่ใช่เป็นทางเดียวเนาะที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมพินยกตัวอย่างของ Steve Jobs ขึ้นมาคือไม่ใช่จะหมายถึงว่าคนที่มาดูเนี่ยไม่ต้องไปเรียนมหาลัยอันนี้ไม่ใช่เนาะคือถ้าเลือกได้เนี่ยก็ควรจะเรียนค่ะเพราะว่าเอาตามตรงเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเราจะเจอกับอะไรบ้างคือมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่เราเรียนไปจะได้ใช้หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้แต่ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนกำลังพยายามทำคือพยายามสร้างความเป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จให้สูงที่สุดซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าการเรียนมหาลัยคือหนึ่งในนั้นเนาะมันเป็นใบเบิกทางให้เราแล้วก็การเข้าไปในสังคมมหาลัยเนี่ยก็เป็นตัวที่จะช่วยให้เราพร้อมกับการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้เข้าไปเรียนเถอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆม.ปลายที่จะต้องทำเลยก็คือพยายามทุ่มเทกับมันพยายามกับมันให้มากที่สุดค่ะอยากเรียนอยากฝึกอะไรก็ทำให้เต็มที่เพราะสุดท้ายแล้วพอผลลัพธ์ออกมาเนี่ยเราจะได้ไม่เสียใจภายหลังเนาะถ้าผลลัพธ์เป็นไปตามที่หวังก็ congratulations แต่ถ้าไม่เนี่ยก็อย่าไปเสียใจกับมันนานเกินไปค่ะแล้วก็เพิ่งอายุ17-18ก็ move on ต่อไปก็ไม่แน่ว่าเราไม่ติดที่นึงเราอาจจะติดที่ที่ดีกว่าก็ได้หรือเราอาจจะไม่ติดมหาลัยเราจะเจอโอกาสอื่นก็ได้ค่ะคือทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอถ้าแค่เราไม่ละความพยายามเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้อยู่แล้วที่เราจะประสบความสำเร็จค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ
5 อย่างที่พิมอยากจะมาแชร์ในวันนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะได้รับมุมมองใหม่ๆหรือสำหรับใครที่มีมุมมองเหมือนกับพิมอยู่แล้วมันก็อาจจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าสิ่งที่เราคิดมันไม่ได้ผิดนะคะ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อยากจะขอคนละไลค์แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปอื่นๆค่ะพิมก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์แบบนี้อีกเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย And there's one thing that I need from you.